ดีครับตอนนี้เราก็จัดเต็มระบบวันนี้ใช้ไวเลส2ตัวเลยไวเลสของทางร้านนะครับก็ตัวที่ร้านให้มาที่ติดกับตัวนี้ตัวไวลินเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เป็น AOR ต่อ AOR เลยตัวนี้แบบน่าจะอยู่ได้นานนะครับจากที่ทดลองแล้วก็อยู่ได้นานแต่ผมก็ชาร์จทุกตอนที่ชักแหละครับแล้วก็มาดูกันตัวนี้คือจากไวโอลินใช่ไหมจากไวโอลินเนี่ยนะเข้าไอตัวส่งใช่ไหมตัวส่งอยู่ในกระเป๋าเข้าตัวนี้ตัวรับแล้วมาออกมาถึงเอฟเฟกต์ BM มาถึง BM เสร็จเข้าเอฟเฟกต์ย้อนไปรีเทิร์นไปที่ BM ทีแล้วจาก BM เนี่ยเราใช้นี่เลยใช้ของ NUX นะเป็นไวเลส NUX ไปนู่นเลยไปที่มิกเลยมาที่มิกแล้วเสียงมันก็จะออกอย่างนี้นะครับนี้ครับจบแล้วฮะด้วยประมาณราชนีแหละขอบคุณครับฝากด้วยฮะ